วัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับโปรแกรม Nano Surot นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาทำการดาวน์โหลดโปรแกรมเวอร์ชันทดลองใช้งานฟรี90วันนะครับส่วนรายละเอียดของโปรแกรมนะครับสำหรับราคานะครับของโปรแกรมผมเข้ามาดูอยู่ที่ประมาณ$995นะครับถ้าสมมุติว่านะครับใครที่สนใจนะครับจะซื้อหาไปใช้งานนะครับแนะนำนะครับโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์นะครับราคาไม่แพงนะครับเปรียบเทียบกับโปรแกรม 3D ทั่วๆไปในส่วนวันนี้นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับเราจะต้องไปสร้าง Account นะครับ Linux Account เพื่อที่จะทำการขอลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดนะครับสำหรับผมนะครับได้เตรียมอีเมลไว้สำหรับการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับในส่วนการcreate account เราก็เข้ามากรอกข้อมูลใส่ชื่อใส่อีเมลพาสเวิร์ดพร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับหลังจากนั้นให้ทำการกดปุ่ม create new account นะครับแล้วก็ทางเจ้าของโปรแกรมก็จะส่งลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดพร้อมทั้งพาสเวิร์ดสำหรับการติดตั้งเพื่อให้เราทำการติดตั้งในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรม Rhino Surot นะครับเราก็จะได้ไฟล์ติดตั้งมา1ไฟล์นะครับพร้อมทั้งทาง Rhino ก็จะส่งพาสเวิร์ดมาให้เรานะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งต่อไปนะฮะให้เราดับเบิลคลิกไฟล์ติดตั้งที่เขาส่งมาให้นะครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับก็จะเหมือนการติดตั้งโปรแกรมอื่นทั่วๆไปนะครับเป็นโปรแกรมที่น่าใช้โปรแกรมหนึ่งนะฮะสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่ต้องการโปรแกรมไว้ใช้งานนะฮะแนะนำนะครับโปรแกรม Rhino Surot ครับเป็นโปรแกรมที่ราคาถือว่าคุ้มค่านะครับเหมาะแก่การซื้อลิขสิทธิ์แท้มาไว้ใช้งานนะก็ทำงานได้ดีนะครับถึงจะมีฟังก์ชันที่บางอย่างที่น่าจะมีมากกว่านี้ก็ตามนะครับแต่สำหรับในอนาคตนะฮะน่าจะมีการอัปเกรดหรือว่าพัฒนาได้มากหรือว่าดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับขั้นตอนนะฮะการติดตั้งหลังจากที่เราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับก็จะเข้าสู่การติดตั้งโปรแกรมนะครับกด install นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็รอนะฮะให้โปรแกรมทำการสร้างไฟล์ติดตั้งตอนนี้นะครับโปรแกรมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ไอคอนนะฮะโปรแกรม Rhino Surot หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าไปทำการเปิดโปรแกรมแล้วก็ใส่ลายเส้นนะครับที่ทาง Rhino ส่งลายเส้นมาให้เราผ่านอีเมลของเรานะครับในส่วนข้อมูลนะครับตอนนี้เรายังไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับเราเดี๋ยวไว้มากรอกอีกทีหนึ่งนะครับก็เข้าสู่การ
ใช้งานโปรแกรมต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการยืนยันนะครับสำหรับการลงโปรแกรมใส่ลายเซ็นคีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดโปรแกรม Rhinoceros นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่น 7 นะครับเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนนะครับการแนะนำการใช้โปรแกรมในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผู้เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับกดแชร์นะครับสำหรับคิดว่าข้อมูลของวิดีโอนะครับของเรามีประโยชน์นะครับให้กับคนอื่นๆได้รับรู้นะครับหรือว่าได้ศึกษาต่อไปสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ